เมื่อเวลาประมาณ1นาฬิกาของวันที่16พฤศจิกายน2565เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเดินทางเข้าตรวจสอบหลังจากได้รับแจ้งมีคนพบผู้เสียชีวิตลอยอยู่ที่ท่าน้ำนนทบุรีจากนั้นจึงประสานแพทย์เวรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์รุดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบร่างชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ50ปีศีรษะล้านสวมใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินสภาพเปื้อนดินโคลนเจ้าหน้าที่จึงนำเชือกมาผูกเอาไว้ที่ริมท่าน้ำนายพิษณุผู้เกิดอายุ37ปีกล่าวว่าในขณะที่ตนเวงเบ็ดไปกลางน้ำจู่ๆก็มีความรู้สึกคล้ายปลาดึงเบ็ดจึงรีบดึงลอกเข้ามาแต่เมื่อเข้ามาถึงก็ต้องตกใจเพราะว่าเป็นร่างของชายที่เสียชีวิตแล้วจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีซึ่งชายที่เสียชีวิตคาดว่าเป็นคนจรที่หลับนอนอยู่ที่บริเวณท่าน้ำนนแห่งนี้ตนเองมาตกปลาจุดนี้เป็นประจำและเคยพบเห็นอยู่ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าเบื้องต้นได้ทำการบันทึกภาพที่เกิดเหตุพร้อมกับสอบปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์เอาไว้โดยคนพบเห็นเป็นคนตกปลาได้ให้การว่าหลังจากเวียงเบ็ดไปแต่กลับได้เป็นศพมาซึ่งจากการตรวจสอบทราบว่าผู้เสียชีวิตมีคนพบเห็นว่าเป็นคนจรพักอาศัยหลับนอนอยู่ที่ท่าน้ำนนทบุรีแต่อย่างไรก็ตามจะต้องมอบผู้เสียชีวิตให้กับทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตเพื่อทำการชันสูตรต่อไปครับพี่ตกปลาปกติอะพี่ผมไม่ได้คิดอะไรอะว่าตีไปครับเอาม้วนเข้ามาเป็นเขาอะมันไม่ขึ้นอะตีเบ็ดออกไปครับแล้วก็ม้วนแล้วม้วนขึ้นมาพี่ก็นึกว่าเป็นตอเป็นอะไรก็ดึงมาเรื่อยๆมันเป็นเขาเขาคือมันมีน้ำหนักใช่มันหนักเกินครับลากเข้ามาครับแต่ตอนที่มันนี่เนี่ยตอนนี้เบ็ดมันนี่พี่เบ็ดมันผมติดกระดิ่งไว้ลาปลากินมันก็สั่นไงสั่นผมก็หมุนขึ้นมามันก็เป็นเนี่ยแหละติดขึ้นไปด้วยเลยใช่ครับมันก็มาเรื่อยๆมันก็บุยว่างไว้ตรงไหนคนที่เสียชีวิตเนี่ยเคยเห็นหน้าใช่พี่เขานอนอยู่เนี่ยพี่เป็นคนจรนะพี่คนจรแต่ผมไม่รู้ว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหนหรือว่าอะไรเงี้ยครับแต่แตผมก็เคยเห็นเขาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ผมมาตกปลาทุกวันผมเจอเขาแต่มั่นใจว่าเป็นเขาก็เมื่อวานเนี้ยไม้เท้าเขาอยู่บนโต๊ะหินอ่อนกับกระเป๋าอ่ะผมก็เลยคิดว่าน่าใจนี่แหละแล้วก็ไอ้แต่คนไปแจ้งมั้งว่าน่าจะมีคนหายแล้วเขาบอกตำรวจมาถ่ายบัตรเลยไม่รู้ผมไม่รู้คิดว่าเป็นเขาไหมคนที่ผมว่าเป็นเขาผมว่าน่าเป็นเขาอะเพราะไม่มีใครใช่ไหมแล้วผมตกปลาอย่างนี้ผมเห็นหัวแล้วล้มว่าน่าใช่เขาเห็นประจำเขาผมเจอเขาประจำเขาขาเป๋ด้วย